อันนี้ของลุงยอดกับป้าแอมนะพี่พายุมาแกะตรงนี้เร็วเอามาแกะเร็วเป็นอะไรนะแกะสินี่ไงก็แกะพี่พายุก็แกะนี่ไงสีตรงนี้นี่ไงฉีกเลยเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะฮะลุงยอดกับป้าแอมซื้อให้พี่สายฟ้ากับพี่พายุไงพี่ฟ้าแกะได้ไหมแกะตรงไหนดีอ่ะแกะตรงนี้ไงนี่ไงตรงนี้ทางออกนี่ดึงออกมาอุ้ยอะไรนะอะไรอยู่ข้างในพี่สายฟ้าอะไรอยู่ข้างในฉีกเลยฉีกเลยฉีกดึงออกมาเลยทำไมมังกรมังกรนี่ไงมังกรอ่ะพายุเป็นอะไรดูพายุสิเป็นสัตว์ที่มันไม่น่าเชื่อแกะตรงไหนก่อนแกะตรงนี้แต่ต้องแบ่งกันทำเนี่ยใช่แบ่งกันเล่นนะแกะดูซิแกะดูซิพี่พายุแกะออกมาซิพี่พายุออกมาใช่แบ่งกันพี่พายุเล่นกับแบ่งกับพี่สายฟ้านี่ไงอะแบ่งกันแบ่งกันเดี๋ยวยกแกะให้ดูแกะให้ขอบคุณครับพี่สายฟ้าขอบคุณป้าแอมด้วยป้าแอมมาซื้อชิ้นยุบรอบไปกี่ชิ้นหน่อยซื้อในห้างซื้อในห้างเรามาซื้อเรานั่งรถนั่งอะไรไปอ่ะขับรถไปซื้อให้พี่พายุกับพี่สายฟ้าไงเรามาสู้กันนี่คือมังกรใช่ไหมนี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอะไรนี่ไงก็ไปเอามังกรมาให้พี่พายุกับพี่สายฟ้าเลยไงมังกรพ่นไฟOh